ความดังมันเข้ามารับไหวมันไม่ได้มีปัญหาเรื่องความดังแต่มันเป็นปัญหาเรื่องจิตใจคือปกติคือไม่ได้แยแสเราอะพอเรามีเสียงขึ้นมาก็เข้ามาคุยเข้ามานู่นมานี่แบบเหมือนสนิทมา100 ปีอะเราไม่มีวันรู้เลยว่าเขาอยู่กับเราเพราะอะไรทำอะไรก็ไม่เก่งสักอย่างเฮ้ยเราต้องทำยังไงต่อวะผมรู้สึกว่าจิตใจไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่เมื่อก่อนมันเคยมีแต่วันนี้ไม่มีแล้วหัวใจเป็นยังไงบ้างตอนนี้โบแล้วตอนนี้เฮ้ยความรักที่มันรักจริงๆที่เรียกว่ารักมันยังคงอยู่นะยังเป็นพี่ชายที่แสนดีให้แน่นอนสาบานพันยาพร้อมจะเริ่มใหม่ไหมถ้าเราไม่เจอแบบความเจ็บปวดเราก็ไม่รู้หรอกความสุขเป็นไงสวัสดีครับไบรท์ นรพัฒน์สวัสดีครับผ่านมา1 ปีชีวิตคุณเปลี่ยนไปยังไงบ้างหลังจากที่จบใต้ล่าแล้วมันเปลี่ยนยังไงบ้างเล่าให้เราฟังโอ้เปลี่ยนเยอะมากๆเยอะมากๆจริงๆเลยตอนที่มันดังขึ้นมาผมเคยเจอแบบคนที่เขาแบบดังเปี้ยงแบบเนี้ยแล้วเขาก็บอกรับมือไม่ทันเลยตั้งตัวไม่ทันเลยอะไรเงี้ยผมเคยคิดนะว่าแบบขี้โม้อะไรเงี้ยมันจะเท่าไหร่กันว่าแค่พูดไปเรื่อยอะไรเงี้ยแต่พอถึงตอนเราอะเราเข้าใจคำนั้นแล้วว่าอ๋อโอเคโอ้ยความดังมันเข้ามารับไหวนะตอนนั้นเป็นยังไงฮะมันไม่ได้มีปัญหาเรื่องความดังแต่มันเป็นปัญหาเรื่องจิตใจคือผมก็ไม่รู้ว่ามันเริ่มตั้งแต่เมื่อไหร่แต่บางทีอยู่ดีก็เริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมมันเป็นอย่างนี้วะมันก็มีความสุขดีนะตอนทำงานแต่พอเสร็จงานแล้วเรารู้สึกว่าเราเหงามากแบบหว่าเวจัดเลยมีอยู่งานหนึ่งตอนนั้นที่สยามผมจำได้มันเป็นงานแบบเฟสติวัลใหญ่มากแบบคนเยอะมากๆแล้วเขาก็จองโรงแรมไว้ให้อะไรเงี้ยพอเสร็จงานแล้วกลับไปพักที่โรงแรมคือแบบเมื่อชั่วโมงก่อนนะยังแบบโอ้โหเสียงดังเฮฮาร้องเพลงแบบเอนจอยเล่นกับคนดู energy 10,000 ล้านแต่พอมันกลับมาอยู่ที่ห้องคนเดียวแล้วมันก็แบบแบงค์มากไม่ได้มีอะไรในหัวเลยแล้วก็ต้องทำอะไรต่อวะเนี่ยเพราะว่าพอเราอยู่จุดนั้นน่ะเราแทบไม่ต้องคิดอะไรเองเลยนะแบบผมรู้สึกว่าเป็นสิ่งที่แบบใช้ความคิดน้อยมากอ่ะเพราะจะมีคนชี้ให้หมดว่าเดี๋ยวไปเดินไปตรงนี้นะบอกเดี๋ยวบล็อกกิ้งก็เดินไป5 ก้าวตรงนี้นะแล้วก็ตอนนี้เสร็จนะเดินลงนี้เดี๋ยวทักทายคนนี้นะเสร็จงานถ่ายรูปคนนี้นะเราไม่ได้คิดอะไรเองเลยกลายเป็นว่าพอเป็นชีวิตเราแล้วเราก็แบงค์แบบว่าเฮ้ยเราต้องทำยังไงต่อวะไม่มีคนมาคอยบอกแล้วเขาเสร็จงานเขากลับบ้านกันหมดแล้วทีมงานอะช่วงนั้นก็เลยแบบผมรู้สึกว่าจิตใจไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่มันเป็นอย่างนี้มันไม่ได้ร้ายแรงมากที่เขาบอกอะว่าพอความดังมันถาโถมเข้ามามันอาจจะเกิดโมเมนต์แบบนี้ใช่เราคาดไม่ถึงเลยเรามั่นใจมาตลอดว่าเราจิตใจแข็งแกร่งอะไรก็ทำอะไรเราไม่ได้หรอกเราโตมาอย่างลำบากแค่นี้เด็กๆอะไรอย่างเงี้ยแต่พอเอาเข้าจริงก็หนักอยู่ถามหน่อยว่าพอมีชื่อเสียงโด่งดังแล้วอ่ะการถูกทรีตมันเปลี่ยนแปลงไปแค่ไหนแล้วมันมีกระทบกับความรู้สึกเราแค่ไหนหรือเรากับมันไหมเปลี่ยนทุกเรื่องครับเปลี่ยนไปหมดทุกด้านแบบหมายถึงว่าเปลี่ยนเป็นทางที่ดีขึ้นสำหรับเรานะจริงๆแล้วอ่ะเมื่อก่อนไม่เคยคิดกล้าจะขอสิ่งนี้เลยแต่ก็พอมาวันนี้ไม่ต้องขอเขาเสนอประเคนให้ถึงที่กับคนนี้ที่แบบสะบัดหน้าใส่เราตลอดเวลาอยู่ดีไม่พูดไม่ได้สิแต่มันก็ไม่ได้มีคน2 คนหรอกมันเยอะมาหลายคนคือไม่ได้โกรธไม่ได้เกลียดกันนะแต่แค่ปกติคือไม่ได้แยแสเราอะแต่พอเรามีเสียงขึ้นมาก็เข้ามาคุยเข้ามานู่นมานี่แบบเหมือนสนิทมา100 ปีอะเขาอาจจะไม่เคยเห็นเราในสายตาพอวันนึงแสงมันส่องเราเขาเห็นเราเขาก็เลยอยากรู้จักก็ผมไม่ได้ติดเรื่องอะไรพวกนี้อยู่แล้วผมเชื่อว่าหลายๆคนไม่มีโอกาสได้สัมผัสฟีลแบบนี้แบบที่ไบรท์สัมผัสคนรวยๆเขาจะบอกว่าไม่รู้เลยว่าคนที่เข้ามาเขาเข้ามาเพราะความรักหรือเข้ามาเพราะเงินมันเป็นประโยคที่เราไม่มีวันจะสัมผัสได้ตอนเราเด็กๆอ่ะเราไม่อินกับคำนี้นะไม่เห็นเคยเจอเขาเข้ามาเพราะเงินนะกูไม่มีไงตอนนั้นอะแต่พอมาวันนี้เราก็โอเคมันแบบมันดูไม่ออกหรอกว่าเขาเข้ามาเพราะอะไรอะไรเงี้ยเพราะว่าบุคคลที่3อาจจะมองออกว่าไอ้นี่เข้ามาเพราะอย่างนี้เว้ยแต่ไอ้ตัวเราจริงๆอ่ะเราดูไม่ออกหรอกเขาเข้ามาเราก็โอเคแฮปปี้ดีใจอะไรเงี้ยแต่เราไม่มีวันรู้เลยว่าเขาเข้ามาเพราะอะไรเข้ามาคุยเข้ามาทำความรู้จักเข้ามาสนิทสนมเหมือนอย่างที่คุณบอกเหมือนสนิทกันมาเป็น100 ปีใช่เราไม่มีวันรู้เลยไม่ใช่แค่ในมุมเพื่อนร่วมงานนะในมุมอื่นด้วยเพื่อนข้างนอกหรือว่าในมุมผู้หญิงใดๆอะไรเงี้ยเราไม่มีวันรู้เลยว่าเขาอยู่กับเราเพราะอะไรเจ็บมาเยอะเรียนรู้อะไรมาเยอะเหมือนกันอะไรเงี้ยกว่าจะมาได้ตรงนี้กว่าจะก้าวผ่านอะไรบางอย่างได้ก็ยากแบบยากอยู่แต่ว่าเราก็ยังมีเจตจำนงเดิมที่ว่าเราก็ต้องทำตามเป้าหมายเราต่อไปอะไรเงี้ยไม่ใช่ว่าเราจะหลงระเริงกับความสำเร็จแค่สเต็ปแรกของเราแล้วก็ตายหายจากวงการไปเงี้ยมันก็ไม่ใช่
หัวใจเป็นยังไงบ้างตอนนี้ โบแล้วตอนนี้ เฮ้ย ไม่ได้ว่ามันไม่ดีนะไม่ได้เป็นการจบลงที่ไม่ดีเป็นการจบลงที่ดี อันนี้คือกับน้อ ใช่ ง น้องคน นั้นที่โพสต์ ก็เป็นการจบกันที่ดีรอดได้ประมาณหนึ่งว่าผมเคยพูดครั้งที่แล้ว ผมไม่เคยเจอคนที่เข้าใจผมเลย เจอคนที่รักผมตลอดแต่ผมไม่เคยเจอคนที่เข้าใจผมเลย ตอนเนี้ยผมเจอแล้วแต่มันไม่พอ มันไม่ใช่แค่นั้นคือพี่เข้าใจป่ะแบบสิ่งที่ผมว่าดีมากๆแล้วเรื่องความสัมพันธ์ แต่มันก็มีเรื่องอื่นที่ผมรู้สึกว่ามันไม่ได้อะคือเรารู้สึกว่าพอเราโตมามันความรักมันคือความรักมันคือสิ่งสวยงามมากคือเมื่อไหร่ที่เรารักใครแล้วอะเราก็รู้สึกว่าเราไม่อยากเลิกรักเขาอะเรายังรักเขาต่อไปเรายังพร้อมจะซัพพอร์ตเขาในทุกเรื่องแค่เราไม่ครอบครองเขาแค่นั้นเอง มันจะไม่ใช่สถานะของแฟนหรือคนรักแล้ว ใช่ แต่ความรู้สึกดีๆยังมีให้อยู่ ใช่เราก็ยังเป็นแบบเป็นพี่ชายที่แสนดีเราไม่ได้เป็นแฟนกันแล้ว สถานะความสัมพันธ์เราจบแล้ว แต่ความรักที่มันรักจริง ๆ ที่เรียกว่ารักมันยังคงอยู่นะยังเป็นพี่ชายที่แสนดีให้แน่นอนสาบานสัญญา มันเกี่ยวกับการที่คุณเปิดตัวเขาไหมครับมันเลยทำให้มันมีผลกระทบทั้งเรื่องงาน และการที่หลายๆคนหรือสื่อไปโฟกัสเขาอะไรแบบเนี้ยมีผลไหม จริงๆก็มีนะจริงๆก็มีเลยแหละ จริงๆผมว่ามันมีเยอะเลยแหละ ถามว่าเรื่องงานกระทบไหมก็นิดนึงถามว่าเรื่องอื่นๆกระทบไหมมุมมองคนอื่นที่มองต่อผมก็กระทบ แต่ว่าตอนนั้นณเวลานั้นผมรู้สึกว่าผมคุ้มค่าที่จะแลกมัน เพราะว่าผมต้องการคนที่มาดูแลจิตใจผมแบบสุดๆอะเพราะที่ผมเล่าตอนแรกว่าผมแบบรู้สึกแบบหว่าเหวโดดเดี่ยวแบบสุดๆทั้งที่เราดังมากแต่เรารู้สึกหว่าเหวมากๆอะไรเงี้ยแล้วเขาก็เป็นคนที่แบบมาทำให้แบบให้เรา ไม่รู้สึกเดียวดายตอนนั้น ใช่เรารู้สึกว่าคนนี้ได้แบบเราก็ได้โอเคอะไรเงี้ยเราดีขึ้นมากพอเขาเลยนะเขาสอนอะไรเราเยอะเหมือนกันถึงเขาจะเด็กกว่าเยอะอะไรเงี้ยครับแต่ว่าพอวันหนึ่งมันจบไปมันก็จบไปแต่มันเป็นการจบที่สวยงามมากสำหรับผมนะ ช่วงวัยความคิดมีปัญหาไหม มีครับคนละเจนแบบความคิดคนละเรื่องเลย ทรงแบดแบบไบร์ทเนี่ยเวลาเลิกกับสาวเนี่ยเฮิร์ตไหม ก็เฮิร์ตนะมันแบบมันก็เสียใจนะผมไม่ได้บอกว่าผมไม่เสียใจนะ ตอนเล่าเมื่อกี้ผมยังแบบโอ้อยู่เลย เอาแสดงว่าแผลสดไม่นานมาก ไม่นานนะน่าจะสักวันเดือนนี้เดือนอะไรเดือน7ก่อนผมไปไทเปประมาณอาทิตย์หนึ่งอะ อ๋อก็คือไปไทเปคือแบบ โอเคเข้าใจกันเข้าใจพร้อมจะเริ่มใหม่ไหมหรือว่าก็ค่อยๆเรียนรู้ไปกับ ไม่คาดหวังดีกว่าเพราะว่าเวลาผมเป็นอย่างเงี้ยผมก็พูดทุกรอบว่ากูจะไม่มีใครอีกแล้วกูจะโสดแม่งตลอดชีวิตกูจะไม่คบใครอีกแล้วสุดท้ายผ่านมา2 เดือนมีแฟนครั้งนี้ผมจะไม่พูดอะไรทั้งนั้นแล้วผมก็ทำงานดีกว่าชิวๆเพราะตอนนี้ก็มีซีรีส์รออยู่เรื่องนึงละครรออยู่เรื่องนึงผมไม่มีเวลาคิดเรื่องพวกนี้หรอกถ้าใครจะเข้ามาก็เข้ามาก็ทำความรู้จักกันถ้ามันบังเอิญถูกใจเดี๋ยวมันก็ใช่เองแหละแต่ผมไม่ไปวิ่งไล่หาความรักแล้วผมเหนื่อย รู้สึกยังไงที่วันนี้เป็นของดีส่งออกเมืองนอกแล้วตอนนี้ ของดี Export ของดีช่องวัน ก็รู้สึกดีนะครับรู้สึกดีเพราะเราก็จะมองย้อนกลับไปวันแรกๆที่เราเข้ามาเนี่ยห้องนี้เลยมั้งเนี่ยที่แบบเข้าเด็กใหม่ๆนั่งเรียงกันตรงเนี้ยนั่ง มาแคสมาซ้อมบท ชั่น นู่น มา นี่ ซ้อม นั่น บทเขายื่นกระดาษให้มาแล้วเราก็แบบทำไม่เป็นทำไงดีวะมองซ้ายมองขวาไม่มีใครทำเป็นเลยอะไรเงี้ย กี่ปี 6-7 ปีเนาะ 7 ปีได้ละตอนนี้ 6-7 ปีใช่ก็สุดยอดเหมือนกันมาไกลใช้ได้อะไรเงี้ยแต่ก็มันก็เป็นข้อคิดนะแบบผมจะเห็นพวกโค้ดคำคมอะไรอย่างงี้บ่อยแบบการที่คนเราทำอะไรซ้ำๆมานานๆแล้วมันไม่สำเร็จอ่ะมันไม่ได้หมายความว่าเราจะทำมันไม่สำเร็จ มันแค่ยังไม่ถึงวันเฉยๆคือผมเชื่อหลักนี้มาตลอดว่าถ้าเราทำอะไรก็ตามทำไปเรื่อยๆอ่ะเดี๋ยวก็เก่งยังไงสักวันหนึ่งคุณก็จะเป็นที่ 1เองอ่ะถ้าคุณทำมันเรื่อยๆนะถ้าในขณะที่คู่แข่งคุณนอนแล้วคุณทำอยู่ยังไงคุณก็เก่งกว่าเขาแน่นอนทำมาตั้ง6 ปีดีที่ไม่ถอยกลางทางเพราะมาได้เอาปีที่6อะไรเงี้ยขอบคุณตัวเองมากๆที่ยังทำอยู่อะไรเงี้ยครับโชคดีในเรื่องของโอกาสด้วยที่ได้ไปแต่สิ่งที่โชคดีอีกอย่างหนึ่งคือผมได้เจอเพนพอยต์ของตัวเองแบบทำไมกูอ่อนอย่างนี้วะอะไรเงี้ยพอไปต่างประเทศสเต็ป2เนี่ยคุณต้องได้ภาษามากกว่านี้ กำแพงภาษา กำแพงภาษาซึ่งภาษาอังกฤษเราสื่อสารได้แต่ภาษาจีนเรา0%แบบไม่ได้เลยผมรู้นะว่าภาษาจีนสำคัญทั้งในมุมแบบว่าการทำงานในวงการนี้ในอนาคตด้วยมุมธุรกิจด้วยอะไรต่างๆด้วยมันสำคัญมาก แต่ว่าเราก็ยังไม่เจอสถานการณ์อะไรที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราต้องลุยแล้วอะ เห็นบอกว่าตอนไปมาเลเซียแล้ว
เพื่อนนักแสดงที่ ใช่ รอบตัวเราเขา โอ้ พูด โหเขาพูดกันสะบัด จีน เลย พูด คือมันเริ่มจากเวียดนามก่อน เวียด ผม นาม ไปเวียดนามก่อนใช่ไหมไอภาษาอังกฤษพูดได้ ไปรายการ รู้ไหมใคร รู้ โส ไหม ด ใครโสดเวียด ใน นาม ไอ้ละไอใช่รู้ไหมใครโสดไปมาเลก็พูดภาษาอังกฤษได้บ้างคุยกับคนอื่นได้ แต่พอมีครั้งหนึ่งที่ต้องไปที่บริษัทแอสโตรเหมือนให้กำลังใจทีมงานของเขาอะไรเงี้ย ทีมงานก็คือคนมาเลเซีย ที่ออฟฟิศใช่คนมาเลเซียเราก็คิดว่าโอ้ภาษาอังกฤษสบายมาเลเซียสรุปไปถึงเพื่อนนักแสดงจากฮ่องกงอีก2 คนที่อยู่กับผมเขาพูดจีนกันแล้วเขาคุยแบบรู้เรื่อง 100% ทุกคนนะ50-60 คนคือพูดจีนได้หมดทุกคนเลยอะไรเงี้ยผมก็เลยแบบ ไม่รู้เรื่องเลยเขาคุยอะไรกันวะยืน3 คนดารานักแสดงเนี่ย3 คนผมอยู่คนที่3 ยืนเหวอเลยอะ เขาก็พูดกันทีละคนพูดทีละคน แล้วนิสัยผมปกติอะผมจะไม่ค่อยเป็นคนที่เตรียมคำตอบมาจากบ้าน ไม่ค่อยเตรียมว่าเอ้ยฉันจะพูดแล้วเนี่ยผมจะฟังเอา และครั้งเนี้ยคือผมฟังไม่รู้เรื่อง น่า ไม่ สี รู้ ย เรื่อง น่าสีย อะไรเลยน่าเสีย น่านิ่งเลยอะ แล้วยิ่งเป็นคนที่3ผมจะชอบฟังคน1คน2ว่าเขาตอบอะไรแล้วเราจะได้ตอบร่องอื่นที่มันไม่ทับกัน แต่เนี้ยเราแบงค์บอร์ดสนิทผมแบบยื่นมาแล้วผมแบงค์ไปเลยแบบ What you talking about แบบคุยอะไรกันวะแบบไม่รู้เรื่องอะไรเลยผมเลยแบบเจ็บใจแบบหน้าเสียเก็บหน้าไม่อยู่เลยตอนนั้นนะผมก็คิดว่าไม่ได้แล้วผมต้องเรียนภาษา ผมคุยกับช่องวันนั้นเลยว่าผมจะเรียนภาษาจีน แล้วผมก็หาครูอะไรหาครูมาเทียบกันเรียนทุกคนเลยเอาคนนี้ก่อนสัก5 ครั้งคนนี้ก่อนสัก5 ครั้งคนนี้ก่อนสัก5 คนไหนเจ๋งก็เรียนต่อ แบบยอมไม่ได้แล้วอะเพราะอันนี้ก็คืออยู่ใน1 ในสเต็ปของเป้าหมายขั้นต่อไปของเราเหมือนกัน เคยสัมภาษณ์คุณบอกว่า ผมรู้สึกว่าผมไม่เก่งอะไรเลยด้วยซ้ำตอนที่ ใช่ ผมเข้ามาทำงาน ใช่ หลายๆคนก็อาจจะเป็นแบบนี้ที่รู้สึกว่าเอ้ยตัวเองยังหาไม่เจอว่าตัวเองถนัดหรือชอบอะไร วันนี้มันพิสูจน์แล้วว่าคุณพยายามมันมา 6-7 ปี มันทำได้ ทำได้คือโอ้โหผมมาแบบวันแรกที่ผมมาคือผมโลโปรไฟล์มากโปรไฟล์ก็ไม่ดี ความสามารถก็ไม่มีเทียบกับคนข้างๆคือแบบผมคือโลสุดอะแต่ผมก็เชื่อว่าก็แค่ทำมากกว่าเขาเองทำไปเรื่อยๆอะผมว่าหลักเนี้ยยังไงมันก็ใช้ได้กับทุกคนและทุกเรื่องเพราะผมเคยคิดว่าตัวเองเป็นเป็ดมาตลอดแบบทำอะไรก็ไม่เก่งสักอย่าง คือทำไปเรื่อยอะอยากทำไปทุกอย่างแต่ว่าไม่เก่งสักอย่าง แต่คิดอย่างนี้ไม่ได้ ยิ่งโตมา1 ปีที่ผ่านมาที่ผมมีชื่อเสียงขึ้นมาจนผมตั้งสติได้แล้วอะผมกลับมาคิดว่าเราอะทุกคนอะควรจะต้องเชื่อก่อนว่าเราทำมันได้ เราไม่ควรพูดอะไรที่มันไม่ดีออกมาเลยด้วยซ้ำเช่นเฮ้ยยากอะแค่เราพูดออกมาว่าเฮ้ยยากอะสมองเรามันไม่ได้ฉลาดพอที่จะรู้ว่าเราพูดเล่นนะเราบอกว่ายากสมองก็ได้ยินมาว่ายาก แล้วมันก็จะยากกลับกันเรื่องที่เราเห็นว่าอุ้ยกูทำได้ไหมวะแต่เราพูดออกมาว่าง่ายว่ะที่หน้ากูเก่งแล้วเนี่ยอันเนี้ยผมว่าคำพูดมันคือแบบวาจาศิษย์มันเป็นสิ่งที่แบบมีพลังมากๆของคนแต่ละคนอะไรเงี้ยทุกคนควรพูด affirmation ให้กำลังใจตัวเอง พูดว่าเราเชื่อว่าเราจะทำได้จริงๆอะไรเงี้ยแล้วมันก็จะทำได้ ถ้าเราคิดว่าเราทำไม่ได้เราก็จะทำไม่ได้ ถ้าเราคิดว่าเราจะทำได้เราก็จะทำได้ โอ้โตขึ้นมาก จากการศึกษาด้วยตัวเองจากการพัฒนาต่าง เพราะว่ามันต้องเจ็บมาก่อนถึงจะโตอ่ะ มันไม่มีคนไหนโตฟรีๆหรอกอยู่ดีๆก็โตได้หรอก มันต้องเจออะไรสักอย่างมา ถ้าเราไม่เจอแบบความเจ็บปวดเราก็ไม่รู้หรอกความสุขเป็นไง ๆโอ้โหนี่ขอโคดเป็นคำคมด้วยนะ หวังอีเทียน เล่นมาเยอะ ดูละคร ซีรีส์ซิทคอม วาไรตี้ คอนเสิร์ต และทีวีออนไลน์ได้ทางแอปวันดี